เราเป็นคนแบบถ้าหนังสือที่ไหนแบบชอบมากนะจะไม่อยากอ่านให้จบไม่รู้เป็นโรคอะไร ต วะ ล คือก อยาก ไม่ จะ เหมอ่า ือน นที เรา ละ เล นิ ย ด เราวันเดียวจบ ค่ เล อย ย ๆ อ่าน อันนี้ เฮ้ ดี ย มากเลย จะคล้าย เคย เรา เห็นเปล่า? ถ้าเราดู คล้าย ๆ เราดูซีรีส์อะ ถ้าเราดูเรื่องไหนแล้วเราชอบมากอะ เราไม่กล้าดูจนจบ เออ มันไม่อยาก ไม่ เพราอยะ าเรกา จบอะ เรากลัวว่ามันจะจบ เราก็เลยไม่ดู เหมือน เป็น กั อน าร ก็ มณ์ เนี่ย จรเนี่ิย ง อ่านดูดิ อ่าเฮน้ย มา แต่ แค เรา เในชี้ย วิธอ่าีนมา กไาด้ ร แค ดู เนี้ย ซ้ำดิ เราก็ดู 2 ซ้ ปี ำ เราก็อ่านซ้ำ แล้วทำไมไม่ดูให้จบ? topic อะไรคะวันนี้ค่ะ? topic คือบันทึกรักการอ่าน ทุกวันเนี่ยคนเหมือนอ่านหนังสือน้อยลงหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย เหมือนที่เราเคยคุยกันในครั้งก่อนๆ ว่าเหมือนประมาณว่าคนไทยทำไมถึงไม่ชอบอ่านหนังสือ จนกระทั่งเหมือนแบบธุรกิจการพิมพ์ก็ค่อย ๆ หายไป พวกพิมพ์เล่มเงี้ยก็จะหายไปเรื่อย ๆ แล้วก็มาตั้งคำถามแต่อาจจะไม่ได้เจาะจงมากมายนะ แต่ว่าเป็นแบบคร่าว ๆ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะถามแบบเหมือนถามให้เพื่อน ๆ ตอบด้วย เหมือนแบบมาชวนคุยกันมากกว่าว่าแบบพอเจอแต่ละข้อแล้วเพื่อนจะแสดงความคิดเห็นออกมาแบบไหน เช่น เราถามถึงว่าหนังสือที่ชอบอ่านเนี่ย เผื่อแบบการมาแลกเปลี่ยนกันมันจะทำให้ได้ไอเดียในการอ่านหนังสือมากขึ้น ทำไมถึงมาทำบันทึกรักการอ่าน มันมายังไง ทำไมถึงต้องทำ? ถ้าหมายถึงอันเนี้ย ก็คือเหมือนแบบแค่มาชวนให้เกิดการพูดคุยเกี่ยวกับการแบบว่า อ่านหนังสือ แต่ว่าจริง ๆ แล้วไอ้ชื่อหัวข้อบันทึกรักการอ่านอะมันมาจากเพจด้วย เพราะว่าเราอะทำเพจ แฟนเพจบันทึกรักการอ่าน ซึ่งแต่ทำแรไม ก ถึเงลยที่ทำล่ะ? ทำเพจนี้ขึ้นมา เพราะว่ามีเหตุผล คือนักเรียนที่โรงเรียน เราเป็นโรงเรียนมัธยม ใช่ไหม แล้วก็แบบเด็กจะต้องเขียนบันทึกรักการอ่านอะ ส่งภาษาไทย ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ โอเค พอพูดอย่างงี้แล้วจะแบบดู drama ขึ้นเยอะ เวลาที่เขาให้เด็กเขียนบันทึกรักการอ่านอะ มันเกิดคำถามกับเรามากเลยว่าแบบ ทำไมจะต้องให้บันทึก เพราะว่ามันเหมือนการบันทึกอะมันโอเคในมุมของคนที่เขาอยากให้เด็กได้อ่านหนังสืออะ มันก็เป็นแง่ดี แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอะ คือมันเป็นการเพิ่มภาระให้กับเด็กอะ แล้วในจุดที่เราทำงานอยู่ พอดีเราทำงานห้องสมุด ตอนนั้นน่ะเรายังเป็นอัตราจ้างอยู่ แล้วประมาณว่าเด็กอะเข้ามาแก้เกี่ยวกับการเขียนรักการอ่านเนี่ย แบบว่ายังเขียนไม่เสร็จ ครูไล่กลับมาเขียนเนี่ย แล้วพอเด็กเข้ามาด้วยความที่เขาแบบว่า เขาก็จะเลือกเรื่องที่มันแบบเหมือนง่าย ๆ อะไรเงี้ย ก็จะรื้อตู้จนกระทั่งมันแบบมันเละมากอะ เละเป็นโซน ๆ เลย แล้วเราก็เลยบอกเด็ก ณ วันนั้นน่ะว่า "ไอ้หนูเอานามบัตรไป" คือให้นามบัตร คือทำเพจให้เลยอะ บันทึกรักการอ่าน บอกว่า "แล้วไปลอกครูเขียนไว้ให้แล้ว" แล้วก็เขียนสะสมมาเรื่อย ๆ แบบเป็น 100 เป็นอะไรเรื่องแบบไปเรื่อย ๆ อะ ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เริ่มทำมา ซึ่งมีหลายคนก็ว่า ก็แบบเหมือนมาว่าแบบว่า เขียนให้เด็กลอก โดยเฉพาะถ้าที่รู้จักกันอะ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วจุดประสงค์จริง ๆ อะไม่ได้ต้องการแค่ว่าให้เด็กไม่มารื้อห้องสมุดหรอก เราต้องการแค่ว่า เหมือนชวนอ่านหนังสือมากกว่าด้วยซ้ำว่าแบบ "ฉันชอบหนังสือเล่มเนี้ย แต่ถ้าเกิดเธอไปเขียนส่งงานได้ก็เรื่องของเธอ" นึกออกเปล่า? ถ้านักเรียนเขียนส่งงานได้ก็โอเค อย่างน้อยเขาก็ทำงานเสร็จ ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งก็เลยมามองไงว่า แล้วการบันทึกรักการอ่านจริง ๆ แล้วอะมันมีประโยชน์ จริง ๆ เหรอ? การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นงานอดิเรกของคุณหรือไม่? ซึ่งเราไปทำสำรวจมาจากที่ Survey On เขาก็ตอบว่าเป็นงานอดิเรก แล้วก็บางส่วนน้อยก็จะตอบว่าไม่เป็น อันต่อไปที่เราถาม คือเราถามว่า คุณชอบอ่านหนังสือประเภทไหน? อ่านที่เป็นสาระเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่อีกแหล่งหนึ่งก็จะเป็น อ่านสารคดีเหมือนกัน คือหลัก ๆ เหมือนคนที่เราไปถามมาจะเป็นคนที่อ่านหนังสือค่อนข้าง ถ้าอันหลังนะ อันที่เป็น Google Form อะเราเจาะจง เราถามค่อนข้างเจาะจงคนที่ชอบอ่านหนังสือ ก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบอ่านหนังสือแบบอ่านเอาสาระ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้เทไปทางสารคดีมากกว่า ระบุไปไม่กี่หัวข้อนะ คือสารคดีกับเป็นอะไร ฟิกชันกับ Non Fiction อะ แค่นั้นน่ะ คือเหมือนประมาณว่า แค่นั้นเอง แล้วเรื่แบบ องแต่ง เรื่องจริง ใช่ ก็เลยคิดว่าตีความก็น่าจะหมายถึงว่าเขามองว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบสาระลงไป ไม่ใช่ออกแนวบันเทิง ก็ดี ประเด็นต่อไปเราพูดเร็วเลยนะ เพราะว่าเพื่อน ๆ พูดออกมาแล้วนะ เรา อ้าวเหรอ? ถามว่าแบบอ่านหนังสือแล้วต้องการคาดหวังอะไร อย่างเงี้ย เหมือนประมาณว่าถึงจะอ่านเอาความบันเทิง มันก็มีความรู้ปนอยู่แหละ ประมาณนั้น ซึ่ง 2 ที่ก็จะไปในทางพอ ๆ กัน เป็นแนวเดียวกันเนาะ ทำให้คุณรักการอ่านคือชื่ออะไร? ซึ่งถ้าเรากดโชว์มามันก็คงจะเยอะมหาศาล เดี๋ยวเราเอาออกแล้วกัน ไม่ต้อง ข้อ 4 เราก็จะไม่ขึ้นโชว์ แต่เราก็คือจะคุยกันแหละจำไม่ว่า ได้แล้ว จำไม่ได้ คือมันอ่านตั้งแต่เด็กอะ คอ่าืนตั้ออาง จแต่จะ แบบ ป. 1 ป. 2 อะ ว่ามันคือหนังสือ แล้วเพื่อนก็จะบอกว่าตอนเราเด็ก ๆ อะ เราอ่านหนังสือเพื่อเหมือนประมาณว่าพ่อแม่ซื้อหนังสือให้อ่าน แล้วครูให้อ่านที่โรงเรียน แต่มันไม่ใช่หนังสือที่ทำให้รักการอ่านอะ อยากจะแบบเหมือนแบบปลุกฉุดขึ้นมาถามว่าแบบเล่มไหนคือเล่มแรกที่แบบ เฮ้ย ฉันจะต้องไปหาซื้อมาเพิ่ม ไปหามาอ่านเพิ่ม เพราะฉันรักการอ่านแล้วเนี่ย จำไม่ได้ว่ะ Harry Potter ค่ะ Harry จะเป็น Potter Harry ซึ่งจริง ๆ แล้วถามคนหลายคนน่ะที่ตอบมา ตอบ Harry เยอะมาก แต่ว่าถ้าพูด
ที่ทำให้ชอบอ่านหนังสือก็คือการ์ตูนนั่นแหละ ถ้าไม่ได้อ่านการ์ตูนก็คงจะไม่ได้อ่านแฮร์รี่ เรารู้สึกว่าจินตนาการเราอ่ะสนุกกว่าในหนังมากเลยอ่ะ แฮร์รี่ใช่ไหม ใช่ ใช่ คือในหนังมันอาจจะยังมีข้อจำกัดอะไรที่ในหนังสือเขียนไว้ แล้วยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มาประเด็นต่อไปเลยแล้วกัน แล้วหนังสือเล่มล่าสุดที่ซื้อกันอ่ะ จะเป็นอีบุ๊กก็ได้นะ จะได้แบบตัดประเด็นนี้ไปเลยว่าล่าสุดที่ซื้อคือหนังสืออะไร แนวนี้เพราะว่ากำลังมีโปรเจกต์จะทำขายในเมืองไทยเนี่ยแหละ เสี่ยวจัง ก็คืออย่างที่เราชอบอ่านการ์ตูนใช่ปะแล้วเราก็ชอบเป็นคนอ่านหนังสือแนวไม่ใช่แนวนิยายหนังสือที่เมืองนอกเนี่ย ตอนนี้จะออกมาแนวนี้เยอะคือเป็นความรู้ที่ออกมาเป็นภาพเมืองไทยไม่ค่อยมีเรื่องนี้ดังมากเลยเรื่องไทม์ไลน์เขาเล่าประวัติศาสตร์โลกเป็นไทม์ไลน์โดยใช้ภาพ เท่จัง น่าอ่านอ่ะ สุดยอด น่า ภาพสวยมากอ่ะ อันนี้ดีนะ ดีมากเราอยากทำให้เมืองไทยมากตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์นี้อยู่แต่ใช้เงินค่อนข้างสูงอยู่นะถ้าทำแล้วช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ โอเค ข้อต่อไปของเราคุณซื้อหนังสือที่ไหน ซึ่ง นี่ซื้อออนไลน์ ในคำถามมันก็จะเป็นแบบว่าร้านหนังสือในห้างเนี่ยแล้วก็มีแค่แบบในห้างแล้วก็ออนไลน์ แล้วก็ไม่ซื้อหนังสืออะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คืออันแรกที่ขึ้นมา อีกอันหนึ่งที่เรา ไม่ได้ซื้อออนไลน์เราจะซื้อแบบเราอยากเปิดไปดูอะไรอย่างเงี้ยอย่างงานหนังสือแล้วเมื่อก่อนถ้าไม่มีโควิดก็งานหนังสือซึ่งหลักๆก็คือเหมือนคนก็จะเลือกตอบในการถ้าเป็นกลุ่มที่สำรวจมาก็คือเขาอยากเจอตัวเล่มหนังสือก่อนก็คือต้องไปเลือกต้องได้ไปเลือกอะไรประมาณเนาะก็อย่างเมื่อกี้ประเด็นของเราคือถามว่าชอบซื้อหนังสือที่ไหนก็ไปเป็นแบบซื้อที่เจอเล่มจริงที่ห้างซึ่งเขาก็บอกเหตุผลเขาสะดวกเหมือนต้องการความสะดวกแล้วก็ต้องการได้สัมผัสของจริงก่อนที่จะซื้อแต่ก็จะมีหลายคนถ้าเป็นตอบออนไลน์ก็คือมันอาจจะถูกกว่าเพราะเวลาซื้อที่ออนไลน์เช่นแบบซื้อหนังสือเล่มอ่ะแบบซื้อในร้านออนไลน์อ่ะมันก็จะแบบไม่ต้องมีราคาพวกอะไรนะพวกราคาที่ตั้งหน้าร้านใช่ป่ะล่ะมันก็จะถูกกว่ากันอะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้3แบบจริงๆนะก็ถ้าอย่างแรกเลยคืออย่างใบบัวต้องไปเดินร้านหนังสือก่อนต้องไปจับไปเปิดดูเสร็จแล้วก็จะดูก่อนว่าเฮ้ยมันทำด้วยบริษัทเราหรือเปล่า เพราะว่าถ้าทำด้วยบริษัทเราก็จะกลับมาก็ที่บริษัทกับบริษัทเพราะว่าเราได้ 70% ลด 70% ลดราคาก็คือราคาพนักงานได้ลด 70% ซึ่งแบบนี้ก็ถูกนะถูกไปเยอะเลยอ่ะอีกอย่างเล่าให้ฟังนะราคาหนังสือที่ในเมืองไทยกับที่เมืองนอกเนี่ยต่างกันเอาเฉพาะแค่อังกฤษก่อนเนี่ยมันจะมีออกมาเหมือนเป็นกฎข้อตกลงกันระหว่างสมาพันธ์นักพิมพ์กับนักเขียนเลยเนี่ยที่เนี่ยเขาจะฟิกซ์ราคาไว้เลยฉะนั้นมันราคามันก็จะไม่เหมือนเมืองไทยที่เดี๋ยวมี199 85 65 300 400 500หนังสือเด็กปกอ่อนราคาเดียวเลย699 799ถ้าปกแข็งก็1599คือเขาฟิกเลยทุกสำนักพิมพ์จะตามราคานี้หมดฉะนั้นคุณไปคุมคอสต้นทุนในการผลิตเองแต่เวลาขายคือราคาเดียวกันหมดปกอ่อน799ปกแข็ง1599ฟิกเลยมันทำให้เกิดการแข่งขันที่เท่าเทียมกันนะฉะนั้นผู้อ่านมันไม่ต้องคิดมากในเรื่องราคาไงเพราะราคาปกมันเท่ากันหมดฉะนั้นก็จะมาดูเนื้อหามาดูในความคิดความครีเอทีฟในการในการอินพุตสิ่งต่างๆในเข้าไปในเล่มโดยที่ราคาขายต้นทุนยังเท่ากันนะอันนี้มันเลยทำให้หนังสือในเมืองนอกมันมีความสร้างสรรค์แล้วมันก็คนอ่านก็รู้สึกสนุกอยากจะซื้ออยากจะอะไรเพราะว่าราคามันไม่ได้เป็นเรื่องมาเป็นเรื่องที่ต้องรบกวนในการตัดสินใจเพราะว่าราคามันเท่ากันหมดเรามีเงินเท่านี้อยากจะซื้อปกอ่อนก็จะมันก็จะราคาเท่านี้เท่ากันทั้งเชลฟ์ข้างในก็อยู่ที่คนซื้อตัดสินใจเอาเองว่าจะเอาแบบไหนแม่เตียวแล้วอย่างปกอ่อนหนังสือผู้ใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเป็นกระดาษอย่างเงี้ยเคยเห็นใช่ไหมกระดาษเนี้ยเคยเห็นกระดาษคล้ายๆเหมือนกระดาษหนังสือเรียนของเราแต่คุณภาพจะดีกว่าใช่ใช่นี่คือปกอ่อนก็เนี่ยก็จะราคา799ปกแข็งก็กระดาษเหี่ยวๆเหมือนหนังสือเรียนกระดาษข้างในก็เหมือนกันนะปกแข็งกระดาษเดียวกันแค่ปกแข็งแค่นั้น1599มันดีไงร้านหนังสือที่อังกฤษยังมีเยอะอยู่ไหมแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแบรนด์ดังอยู่ 2-3 แบรนด์ก็คือจะมี Waterstone มี Foy แล้วก็จะมี
อีกอันหนึ่งซึ่งจะเป็นแนวหนังสือเรียน แต่ตอนนี้ด้วยที่วิกฤตโควิดให้บริษัทที่ใหญ่ที่สุดมันไปซื้อร้านหนังสือ2 อันที่เล็กกว่าตอนนี้ชื่อร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้จะเป็นชื่อร้าน Waterstone ก็มีสาขาทั่วประเทศเลยแต่ว่าคนซื้อหนังสือมากที่สุดก็ Amazon นะก่อนสุดท้ายเราถามว่าถ้าเราอ่านหนังสือกันเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราจดจำสิ่งที่เราอ่านได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยมีเทคนิคการจดจำเนื้อหาหนังสือไหมเลยประมาณนี้ส่วนตัวเราก็คือเราก็จะไปเขียนบันทึกรักการอ่านเอาแล้วนั่นแหละมันจะเป็นการที่แบบทำให้เราจำได้ว่าเราเคยอ่านหนังสือเล่มนี้เวลาอ่านหนังสือเราจะอ่านสามแบบแรกคือรีวิวแบบไปไวๆแต่ละหน้าแล้วพอรีวิวเสร็จปุ๊บพอมีเวลาที่จะตั้งใจอ่านเล่มนั้นจริงๆก็คือมานั่งอ่านแล้วก็ประโยคไหนที่ชอบเราจะเอามาจดแค่แบบถ้าแบบเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องจำให้ได้จริงๆก็ใส่กระดาษแล้วเขียนแปะเอาไว้งั้นอ่ะใส่กระดาษแปะฝาบ้านไอ้ที่จดอ่ะไม่ใช่จดเพื่อให้จำได้นะแต่จดไว้เพื่อให้แบบกลับมาอ่านแล้วเฮ้ยอันนี้เป็นความทรงจำคือแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะจดเพื่อให้จำเหมือนกันเหมือนให้เป็นของเราจะจดเพื่อให้เป็นแรงกระตุ้นของตัวเองอ่ะชอบประโยคนี้จังเลยจะต้องกระตุ้นให้เห็นทุกวันจะได้กระตุ้นความคิดกระตุ้นแรงบันดาลใจเราไม่ได้จดเพียงแต่ว่าแบบถ้าเราชอบอะไรเงี้ยเราก็จะจำได้แต่ถ้าบางทีมันลืมมันก็ลืมได้เหมือนกันเราปล่อยให้ลืมไปก็ปล่อยให้ลืมไปเพราะว่าการอ่านหนังสือเราจะเอามาอ่านซ้ำได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนอ่านซ้ำได้ประเด็นสุดท้ายคือธุรกิจหนังสือในไทยมันปิดตัวไปเรื่อยๆปิดตัวลงไปเรื่อยๆก็เลยตั้งเหมือนไปหาเหตุผลกันว่าเพราะเหตุใดคุณถึงไม่ซื้อหนังสืออ่านจะมีบางคนตอบมาว่าอันแรกเลยก็คือหนังสือราคาแพงซึ่งอย่างถ้าเกิดที่จุ๊บเล่าก็จริงเพราะว่าเมืองไทยหนังสือไม่ได้ราคาเดียวหนังสือแบบราคามากมายมหาศาลแล้วหนังสือที่ค่อนข้างน่าสนใจหนังสือที่ดูแบบน่าอ่านส่วนใหญ่ก็แพงมากแล้วแบบเราเห็นราคาเสร็จแล้วก็100-600อะไรอย่างเงี้ยไม่อ่านฉันเปลี่ยนใจได้ฉันเห็นราคาหนังสือเสร็จฉันไม่อ่านก็ได้อะไรประมาณนี้ว่าเนี่ยแหละมันคือปัจจัยที่คนไม่ซื้อหนังสือเพราะว่าราคามันมีความหลากหลายมากเนี่ยอย่างเช่นหนังสือเอาแค่หนังสือกอไก่ที่จะซื้อให้หลานเนี่ยทุกคนมีหลานจะซื้อกอไก่มันมีตั้งแต่ราคา20-30จนไปถึง400-500ในเมื่อคนเห็นว่ามันมีหนังสือราคาแค่20-30 บาทก็ซื้อได้โดยที่คุณภาพมันอาจจะไม่ได้ดีหรือความรู้มันอาจจะไม่ได้แบบดีเท่ากับหนังสือ400-500คนก็จะรู้สึกว่าทำไมจะต้องซื้อ400-500ซื้อแค่20-30 บาทก็พอมาเลยหนึ่งก็คือหนังสือที่คนก็ตั้งใจทำหนังสือที่ดีไม่มีคนสนับสนุนหนึ่งเพราะว่ามันมีออปชันที่มันถูกกว่าเด็กได้อ่านหนังสือในคุณภาพที่ว่าไม่จำเป็นต้องดีก็ได้ภาพห่วยๆก็ได้หรือไม่ต้องไปรีเสิร์ชข้อมูลที่ว่ามันนี่เรื่องจริงนะมันเกิดขึ้นจริงๆนะจริงเห็นราคาไม่อยากทำให้เสร็จ20 บาท30 บาทเพราะว่าพ่อแม่ไม่อยากซื้อหนังสือแพงเพราะว่ามันมีออปชันที่ว่าเพราะมันมีของถูกจะซื้อทำไมของแพงมันคือกลไกของตลาดซึ่งว่ามันต้องมีคนเข้าไปกำกับดูแลเราว่าเพราะว่านะราคาจริงเลยที่เขาบอกเป็นอันดับปัญหาของเราคือเราไม่มีที่เก็บเราอยู่คอนโดล่าสุดก็คือเพิ่งเลือกหนังสือที่คือปกติเราแมกกาซีนเหมือนเป็นไบเบิลเก็บไปเยอะมากทั้งแบบของเมืองไทยของฝรั่งของต่างชาติของแบบอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดเพิ่งเลือกเล่มที่ชอบมากๆไว้เราจะซื้ออะไรแต่ละทีเราจะมองว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับการที่เรามาเก็บที่คอนโดหรือเปล่าเพราะมันไม่มีที่เก็บมันมีความคิดเห็นนึงที่ตอบมาจริงๆเรารู้ว่าใครตอบเป็นลูกศิษย์เราแต่ว่าเรารู้สึกเราอยากเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่าขออ่านหน่อยเขาบอกว่าค่าแรงน้อยอาจจะก็คือคนไทยนะค่าแรงน้อยในขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นเรื่อยๆพอเงินค่าแรงถูกจ่ายไปกับค่าครองชีพเงินเก็บก็เหลือน้อยหนังสือที่เลี้ยงปากท้องไม่ได้ก็กลายเป็นของแพงการซื้อหนังสือเพื่ออ่านเองหรือให้ลูกหลานเลยดูเป็นเรื่องค่อนข้างไกลตัวโดยเฉพาะเด็กเมื่อไม่ได้รับการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านตั้งแต่ตอนเด็กเมื่อโตมาแล้วจะให้เลือกหาหนังสืออ่านเป็นงานอดิเรกก็คงยากสื่อบันเทิงบนโลกออนไลน์ที่พัฒนามากขึ้นทุกวันน่าจะเข้าถึงเด็กกลุ่มนั้นได้มากกว่าประมาณนี้
เขียนดี ก็ไม่ นะ รู้เนาะอาจจะเป็นโจทย์ที่ต้องไปนั่งคิดมันคงต้องมีคนมาจัดการอะเนาะแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เป็นความเหลื่อมล้ำอย่างหนึ่งแหละ ที่ว่าถ้าไม่มีตังค์ซื้อบางทีพ่อแม่ทุกคนก็คงจะตั้งใจอยากให้ลูกได้แบบหนังสือที่ดีแหละแต่ว่าถ้าเกิดมันเข้าไม่ถึงจริงๆมันก็จะได้คนละแบบกันประมาณนั้น เอา ไป จริงปะที่นี่ก็มีนะไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนจะมีตังค์ซื้อนะคนชั้นล่างคนชั้นกลางหลายคนก็ไม่ได้มีเงินซื้อให้ลูกนะหนังสืออะแต่ว่าเขามันจะมีองค์กรที่เขาเรียกว่าเป็น charity อ่ะที่เขาจะเปิดร้านขายของมือสองสำหรับคนที่เขาอย่างซื้อหนังสือถ้าเราซื้อมาอ่านแล้วเราไม่อยากอ่านต่อ เราก็จะเอาไปบริจาคโดยที่เราไม่ต้องไปขายให้เขานะไปบริจาคให้เขาเลยพวกนี้ก็จะขายให้กับคนกลุ่มเนี้ยโดยที่เด็กหนังสือส่วนใหญ่ที่คนที่ไปบริจาคก็คุณภาพดีๆทั้งนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาที่เมืองไทยอย่างเดียวแหละที่เมืองนอกก็มีถึงแม้จะประเทศเจริญแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีเงินซื้อหนังสือ ต่างประเทศก็คือมันจะได้เปรียบเราตรงห้องสมุดเขาจะเยอะหนังสือก็จะหลากหลาย เราเชื่อว่าถ้าทุกคนเจอหนังสือที่ตัวเองชอบอะก็น่าจะอยากอ่านนะแค่อาจจะไม่เจอหนังสือที่ตัวเองชอบเท่านั้นเองแล้วก็เราอยากจะบอกว่าตอนที่สตรีมอะก็ไม่มีใครคอมเมนต์อะไรแล้วไม่มีผลแต่ว่าอันนี้จะตัดไว้ตอนท้ายว่าแบบถ้าพอมันหยุดสตรีมแล้วอะใน Facebook อะมันสามารถแนบรูปได้ก็เผื่อใครมีหนังสือที่ตัวเองชอบหรือว่าเป็นคนเขียนหนังสือเป็นคนอยากโปรโมทหนังสืออะไรเงี้ยบางทีเราจะไปแชร์ต่อที่เพจเราอะถ้ามีร้านค้ามาเพราะบางทีเขาหลังไมค์มาหาเราใช่ก็มาลงในนี้ได้เลยจะโปรโมทให้แล้วจะไปเขียนรักการอ่านให้ด้วยเพราะว่าส่วนตัวเราเองอ่ะบางทีเราเป็นคนเขียนบันทึกรักการอ่านเองเราแบบเราอยากชวนเด็กอ่านนึกออกใช่ปะแล้วบางทีเราก็ตันเราก็ไม่รู้เราจะเขียนอะไรเหมือนกันเพราะว่ามันด้วยการที่ทำงานประจำด้วยอะไรเงี้ยการที่เรามาจัดเพราะเราเราอยากหาไอเดียนะว่าแบบมีหนังสืออะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยที่คนเขาตอบโพลมาก็หลายเล่มก็น่าสนใจอยู่เนี่ยซึ่งบางเล่มเราไม่มีเราก็ต้องค้นมาไปหามาไปซื้อมาอะไรเงี้ยถ้ามันน่าสนใจจริงๆเราก็ว่ามันก็น่าจะดึงดูดให้เราอยากอ่านได้เหมือนกันให้วงการหนังสือไทยเราพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งในการพัฒนาเรื่องราคาแล้วก็เรื่องคุณภาพก็อยากให้ทำให้เด็กไทยมีหนังสือดีๆอ่านเหมือนที่ต่างประเทศ พอดูไทย อย่าลืมกด ใช่ subscribe หรือถ้าไม่ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะว่าจะเป็นแรงผลัก กดไลค์กดแชร์ ให้พวก ด้ เรา วย อยาก นะคะ ทำอะไรใช่คอมเมนต์ได้นะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดี บ๊าย ค่ะ บาย ดี